ซูสีไทเฮาเล่าโดยพี่จี EP ที่ 5 เมื่อรับหลังสู้ซุนและรับตาผู้คนแล้วเสี่ยวอันเจอจึงถามหลันว่าทำไมนางจึงไม่ตัดอะไรเลยตอนที่สู้ซุนนั้นแอบอ้างราชองค์การหลันยิ้มน้อยๆก่อนจะตอบว่า เรื่องอะไรข้าจะหาภัยให้ตัวเองเล่าเสี่ยวอันเจออยู่ที่เล่อเหอนี่ใกล้จากเมืองหลวงตั้งมากมายเกิดสู้ซุนคิดสังหารข้าขึ้นมาก็คงไม่มีใครรู้เรื่องอีกอย่างเราก็ต้องใช้เขาอยู่เรื่องเคลื่อนย้ายพระศพของฮ่องเต้กลับวังให้สมเกียรติอาศัยข้าคนเดียวก็คงไม่ไหวส่วนเรื่องเปิดโปงแผนชั่วยังไงก็ไม่สายเพราะไม่มีตราประจำพระองค์สู้ซุนทำอะไรไม่ได้หรอกเสี่ยวอันจือได้ฟังดังนั้นจึงรู้แจ้งในความคิดของนางอีกทั้งยังเพิ่มความเลื่อมใสในฮองเฮาตะวันตกมากขึ้นไปอีกรำพึงกับตัวเองว่าเรานี้ช่างมีบุญนักที่ได้มาติดตามสตรีที่เฉลียวฉลาดและเลิศด้วยปัญญาเฉกเช่นมังกรเจ้าเล่ห์ในฝูงหงส์โง่ๆเช่นนี้พอตกดึกหลันก็เรียกสาวใช้คนสนิทเข้าพบและมอบหีบเล็กๆลักษณะธรรมดาไม่สะดุดตาให้บอกว่าให้นำหีบนี้เดินทางกลับปักกิ่งไปก่อนเมื่อนางตามไปถึงเมื่อไหร่จึงค่อยมอบคืนให้แล้วนางก็เร่งให้สาวใช้เดินทางในวันรุ่งขึ้นทันทีพร้อมกับค่าเดินทางอีกจำนวนหนึ่งภายในหีบนั้นมีเพียงหลันเธอรู้ว่าใต้เสื้อผ้าแพรพันของสตรีมีตราหยกอันเป็นสิ่งล้ำค่าของแผ่นดินอยู่ด้วยเมื่อพระเจ้าเสียนเฟิงฮ่องเต้สวรรคตแล้วเหล่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่อยู่ที่เล่อเหอก็ให้พระศพนั้นแต่งเครื่องยศของกษัตริย์และบรรจุในโลงไม้เนื้อหอมอย่างดีคลุมด้วยแพรเหลืองลายมังกรตั้งเครื่องสังเวยครบครันรอเวลาที่จะเคลื่อนพระศพกลับวังหลวงหลันกับจิ้งพอครบกำหนดเดินทางก็ขึ้นเกี้ยวที่มีม่านแพรเหลืองคนละเกี้ยวออกเดินทางกลับกรุงปักกิ่งมีทหารคุ้มครองแน่นหนาสู่สุนทราบเรื่องก็ทำทีว่ามาส่งเสด็จที่ประตูเมืองเมื่อพบฮองเฮาตะวันออกก็ทำเป็นพูดดีอวยพรให้เดินทางโดยปลอดภัยแล้วแจ้งเรื่องที่มันพบตาสัญลักษณ์เกรงว่าจะมีข้าราชบริพารเพ้อเร่อเก็บตราแผ่นดินไว้ในหีบห่อต่างๆจึงขอพระราชทานอนุญาตขนสัมภาระจิงผู้ไม่เคยมีปากเสียงกับใครไหนเลยจะขัดข้องยอมไม่ค้นแต่โดยดีซึ่งแน่นอนว่าสู้ซุนไม่พบอะไรผิดปกติดังเช่นที่คาดไว้ก่อนเพราะจุดหมายของเขาคือเกี้ยวและสัมภาระของหลันนั่นเองเมื่อคนที่เกี้ยวของฮองเฮาตะวันออกเรียบร้อยแล้วสู้ซุนก็มาที่เกี้ยวของหลันบ้างเจ้าอยากค้นดูสัมภาระของข้าด้วยใช่หรือไม่หลันถามด้วยแววตารู้ทันถ้าทรงอนุญาตนะพระเจ้าค่ะสู้ซุนคำนับกราบทูลด้วยแววตาเจ้าเล่ห์ไม่แพ้กันตามสบายเลยท่านเสนาบดีข้าหวังว่าเจ้าคงพบสิ่งที่ต้องการนะแต่สู้ซุนจะพบอะไรเล่าในเมื่อตราหยกของฮ่องเต้นั้นป่านนี้เดินทางไปได้เกือบครึ่งระยะทางแล้วกระมังพร้อมสาวใช้ของหลันที่ส่งไปคอยอยู่ล่วงหน้าสู้ซุนและพวกจึงส่งเสด็จฮองเฮาทั้งสองกลับไปปักกิ่งโดยที่ไม่ได้สิ่งที่ต้องการนำความผิดหวังมาให้เสนาบดีเจ้าเล่ห์ยิ่งนักพรรคพวกที่เหลือจึงขึ้นว่าเอี่ยงนี่ไม่ใช่ปล่อยเสือเข้าป่าหรอกหรือไม่รู้นางฮองเฮาตัวแสบคนนี้จะทำความเดือดร้อนให้เรามากแค่ไหนในวันข้างหน้าสู้ซุนกลับกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงข้ามีแผนในใจแล้วระยะทางกว่าจะถึงเมืองหลวงเป็นเวลานานมีการจี้ปล้นอยู่บ่อยครั้งถ้าขบวนเล็กๆของฮองเฮาทั้งสองโดนโจรผู้ร้ายปล้นฆ่าใครเล่าจะมาสนใจว่าเป็นน้ำมือของขุนนางผู้ซื่อสัตย์อย่างเราดูเหมือนว่าหลันจะประสบเคราะห์กรรมอีกครั้งหนึ่งแล้ว
เมื่อฮองเฮาทั้งสองเดินทางไปได้วันหนึ่งแล้วขุนนางทั้งหลายจึงเดินทางตามไปโดยทำหน้าที่คุ้มกันพระศพกลับเมืองหลวงทหารที่ตั้งเป็นขบวนแห่นั้นก็เกณฑ์มาจากหัวเมืองใกล้เคียงต่างๆระหว่างเดินทางซูซุนก็ลอบพิจารณาทหารแต่ละคนว่าจะพอใช้งานใครได้บ้างแล้วก็มาสะดุดตากับชายหนุ่มวัยร่วม30 ปีท่าทางองอาจร่างสูงใหญ่ดูท่าทีแล้วเป็นคนมุทะลุดุดันห้าวหาญอยู่ไม่ชิ้นน้อยนับว่าคงใช้งานได้เมื่อหยุดพักทำพิธีเส้นไหว้ฮ่องเต้ระหว่างทางซูซุนก็เลี่ยงออกไปยังที่พักของเหล่าทหารตรงไปพูดคุยกับชายที่ตนหมายตาไว้ให้ทำงานใหญ่ได้ความว่าชายผู้นั้นชื่อหยงลู่รับราชการเป็นทหารชั้นผู้น้อยมาได้หลายปีแล้วเป็นโสดและกำพร้าพ่อแม่การที่เป็นคนไม่มีห่วงภาระใดๆผูกพันนั้นเป็นที่สบอารมณ์ของซูซุนยิ่งนักซูซุนจึงว่าเขาถูกชะตาท่าทีองอาจของหยงลู่ยิ่งนักถ้าทำงานใหญ่เป็นผลงานสักชิ้นก็จะได้เป็นบันไดไปสู่ความรุ่งโรจน์ได้ไม่ยากหยงลู่ได้ฟังก็บอกว่าตนก็ปรารถนาเช่นนั้นอยู่เหมือนกันแต่เกรงว่าจะไม่มีโอกาสเพราะงานใหญ่ที่ว่านั้นคงมอบหมายให้แต่ทหารยศสูงตัวเขานั้นมียศเพียงเท่านี้คงไม่มีหวังเป็นแน่ซูซุนจึงบอกว่าคราวนี้โชควาสนามาถึงเขาแล้วเพราะตนนั้นมีงานหนึ่งที่กำลังหาคนทำอยู่แล้วก็ลากหยงลู่ไปให้ไกลผู้คนแจ้งงานใหญ่ที่ว่าให้ทราบทันทีที่แท้ซูซุนหลอกหยงลู่ว่ามีขบวนเกี้ยวเดินทางไปปักกิ่งคงไกลจากที่นี้ไม่เกิน10 ลี้มีเกี้ยวม่านสีเหลืองลายมังกรอยู่2 หลังสตรีที่อยู่ในนั้นคือเสี้ยนน้ำของแผ่นดินถ้ามีคนทั้งคู่อยู่แผ่นดินจะสงบสุขไม่ได้ซูซุนให้หยงลู่ปลอมเป็นโจรลอบฆ่ากลางทางให้สิ้นแล้วรีบกลับมาเข้าขบวนแห่นี้เหมือนเดิมถ้างานสำเร็จจะบำเหน็จรางวัลให้ทันทีที่ถึงเมืองหลวงจริงๆแล้วหยงลู่ไม่ใช่คนที่ไร้ความคิดแต่เพราะเห็นซูซุนเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่แถมสักตอนนี้ที่ซูซุนประกาศตนเองก็เป็นถึงผู้สำเร็จราชการแผ่นดินไหนเลยจะทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องได้เขาเลยรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะทำการครั้งนี้ให้สำเร็จโดยที่หยงลู่ไม่รู้หรอกว่าสตรีทั้งสองที่ซูซุนให้ไปสังหารนั้นเป็นถึงฮองเฮาตะวันออกและตะวันตกข้างฝ่ายหลันนั้นเมื่อเดินทางมาได้หลายวันก็คิดว่าตนเองและขบวนคงไม่เป็นอันตรายแล้วจึงไม่ได้เร่งเดินทางแต่อย่างใดเพราะถึงอย่างไรก็ต้องไปถึงเมืองหลวงก่อนขบวนพระศพอยู่แล้วแต่พอเดินทางเข้าเขตป่าทึบก็ได้ยินเสียงต่อสู้กันข้างนอกเห็นทหารคุ้มกันขบวนเสด็จนอนจมกองเลือดอยู่หลายคนมีร่างองค์อาจพาเผยในชุดดำร่างหนึ่งกำลังฟาดฟันกับพวกที่เหลือซึ่งนางมองดูแล้วถึงจะมีกำลังมากกว่าร่วม10 คนแต่ก็คงสู้ฝีมืออันเก่งกาจของคนนิรนามนั้นไม่ได้หลันรู้ด้วยสัญชาตญาณว่านี่นางคงเจอเข้ากับพวกโจรป่าแน่แต่พอเพ่งพินิจดูหน้าของเจ้าโจรป่าชัดๆนางกลับรู้สึกว่าหน้าตาคมสันเยี่ยงนี้นางเคยเห็นมาก่อนที่ไหนฉับพลันนางก็เหมือนจุดไม้ขีดติดเทียนไขในความมืดเพราะนางแน่ใจว่ารู้จักบุรุษหนุ่มผู้นี้แน่นอนนึกขอบใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เป็นเรื่องบังเอิญเช่นนี้เห็นทีว่านางจะไม่ต้องตายกลางป่าแล้วหลันออกจากเกี้ยวเดินตรงไปที่เกี้ยวของจิ้งและบอกจิ้งที่นั่งตัวสั่นอยู่ว่าอย่าตกใจให้นั่งเงียบๆแล้วนางจะจัดการเรื่องนี้เองนับว่าโชคช่วยคุ้มครองให้นางเป็นใหญ่ในแผ่นดินในวันข้างหน้าจริงๆกลายเป็นว่าหยงลู่นั้นเป็นเพื่อนเล่นของนางคนหนึ่งตั้งแต่สมัยยังเด็กพอเติบโตมาได้สัก12 ขวบพ่อแม่ของหลันก็ย้ายถิ่นฐานหลายปีมานี้นางไม่ได้พบหยงลู่อีกเลยและก็แน่ใจด้วยว่าหยงลู่ก็ไม่ทราบเช่นกันเรื่องที่ว่านางได้ดิบได้ดีเป็นฮองเฮาตะวันตกแล้วเมื่อการสู้รบเบื้องนอกสงบลงเหลือเพียงแต่เสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวของเหล่านางกำนันเพราะบรรดาทหารที่คุ้มกันนั้น
บางก็ถูกฆ่าบ้างก็หลบหนีไปด้วยความกลัวตายหยงลู่จึงควบม้าผ่านหน้าสตรีและขันทีที่ตัวสั่นงันงกตรงไปที่เกี้ยวคันแรกแต่เมื่อเปิดม่านดูก็ไม่พบผู้ใดหยงลู่จึงตรงไปที่เกี้ยวอีกหลังหนึ่งเมื่อเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงของสตรีที่ไพเราะนุ่มนวลหักแฝงด้วยอำนาจดังขึ้นว่าจริงหรือไม่ที่ว่าคนเรานะเมื่อเติบโตก็จะลืมถิ่นฐานที่เติบใหญ่ขึ้นมาตัวข้าเองจนป่านนี้แม้จะระเหเร่ร่อนมาไกลแสนไกลก็ยังนึกถึงเพื่อนๆที่ตรอกเม่งกัวมาตลอดจำได้ว่าพอถึงหน้าร้อนแต่ละคนก็จะอวดว่าวสีสวยที่ตัวเองมีและพากันไปเล่นว่าวที่ริมแม่น้ำแข่งกันว่าว่าวของใครจะถูกชักขึ้นสูงกว่ากันเรายังจำได้อีกว่าในกลุ่มเพื่อนๆนั้นมีเด็กชายคนหนึ่งอายุมากกว่าเราเพียงปี2 ปีชื่อหยงลู่เด็กคนนี้ดีต่อเรามากเวลามีเด็กผู้ชายจากตรอกอื่นมารังแกเราเพราะเห็นว่าเป็นหญิงเขาก็จะปกป้องเราอย่างไม่กลัวอันตรายแต่น่าเสียดายว่าจากกันหลายปีแล้วป่านนี้หยงลู่ผู้นั้นคงเติบโตเป็นชายหนุ่มองอาจพาเผยและห้าวหาญไม่กลัวใครเหมือนตอนยังเล็กเป็นแน่หยงลู่ได้ยินดังนั้นก็แปลกใจนักแน่ใจว่าหยงลู่ที่สตรีในเกี้ยวเอ่ยถึงเป็นตนอย่างแน่แท้จึงเอ่ยถามออกไปว่าฟังจากที่นางเอ่ยออกมานะเห็นทีเราอาจจะเป็นคนคุ้นเคยกันอย่างแน่นอนหยงลู่จึงเชิญนางออกมาจากเกี้ยวเพื่อคุยกันหลันได้ยินดังนั้นนางจึงยิ้มออกมาได้เพราะแน่ใจว่าพ้นภัยครั้งนี้แล้วจึงเปิดม่านลงมาจากเกี้ยวเมื่อได้เห็นสตรีที่ลงมาจากเกี้ยวถนัดตาหยงลู่จำได้ทันทีว่านางคือหลันเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอ่อนแอนบอบบางที่เคยเล่นกับเขาเมื่อตอนเด็กนั่นเองเพียงแต่ยามนี้นางดูหมดจดงดงามและเปี่ยมด้วยสง่าราศียิ่งกว่าเดิมมากนักหยงลู่เดินตรงรีเข้าไปหาด้วยความดีใจหมายจะทักทายตามประสาคนกันเองแต่หลันเมื่อเห็นหยงลู่เดินมาใกล้เกี้ยวมากแล้วจึงรีบยกมือห้ามบอกว่าช้าก่อนหยงลู่ข้าไม่ได้อยู่ลำพังยังมีฮองเฮาตะวันออกอยู่ด้วยเจ้าต้องถวายคำนับตามธรรมเนียมก่อนจะผีผลามไม่ได้เมื่อหลันเปิดม่านเกี้ยวออกให้เห็นถนัดตาว่าจิ้งนั่งอยู่ด้านในแต่งเครื่องทรงของฮองเฮาไม่เหมือนกับนางที่สวมใส่เสื้อผ้าที่บ่งบอกถึงความเป็นหญิงสูงศักดิ์แต่ไม่ได้บอกตำแหน่งฐานะเพราะหลันนั้นรอบคอบเกรงว่าจะมีคนทำร้ายกลางทางจึงป้องกันไว้ก่อนเผื่อว่าต้องหลบหนีจะได้ไม่ลำบากหยงลู่เห็นเช่นนั้นก็ชะงักไปเพราะนึกไม่ถึงว่าที่สู้ซุนสั่งให้ตนมาทำงานใหญ่นั้นที่แท้คือการมาสังหารฮองเฮานั่นเองเขารีบถวายคำนับและบอกว่าตนไม่ทราบว่าคนในเกี้ยวคือฮองเฮาจึงทำการเหิมเกริมให้ระคายพระทัยและขอให้นางพิจารณาลงโทษจิงได้ยินดังนั้นจึงบอกว่านางไม่เป็นอะไรนางไม่เอาเรื่องพระพี่นางนะทรงมีเมตตาไม่เอาผิดเจ้าหรอกหลันรีบเสริมทันทีเราสองคนน่ะจะรีบกลับวังหลวงเพื่อรับเสด็จพระศพของฮ่องเต้และราชทายาทระหว่างทางโจรผู้ร้ายมากมายที่ท่านมานี่มิใช่เป็นการล่วงเกินแต่ถือเป็นความดีความชอบที่จะได้คุ้มกันพวกเรากลับวังหลวงต่อไปเมื่อเห็นหยงลู่ยังอึกอักอยู่หลันจึงเดินพาหยงลู่เลี่ยงออกมาห่างผู้คนพอไม่ให้ได้ยินข้อความถนัดอย่างยินดีว่าลู่เราไม่ได้พบกันมานานแล้วเจอกันคราวนี้ข้ายินดีนะเจ้าจงติดตามข้ากลับวังเถิดฝีมืออย่างเจ้านี้ต้องได้ดิบได้ดีแน่นอนตอนนี้ข้าเข้าวังเป็นฮองเฮาตะวันตกแล้วตามตำแหน่งก็คงเกื้อหนุนเจ้าให้รุ่งเรืองได้ไม่ยากข้าจะได้อุ่นใจขึ้นเพราะในวังหลวงน่ะมีแต่การแข่งแย่งอำนาจกันอย่างน้อยๆเจ้าก็เป็นคนบ้านเดียวกับข้าคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กข้าจะได้มีคนที่วางใจได้บ้างหยงลู่ได้ฟังความก็อึ้งไปเพราะไม่คิดว่าหลันจะได้ดิบได้ดีถึงเพียงนี้แถมยังมีไมตรีจะส่งเสริมเพื่อนเก่าอีก
เขาจึงบอกว่าการที่นางเป็นใหญ่เป็นโตได้ในวันนี้นับว่าเป็นบุญวาสนาของนางเขายินดีด้วยใจจริงแล้วก็ต้องขอโทษที่ทำให้ตกอกตกใจเมื่อครู่เป็นเพราะเขาหลงคารมคนชั่วแท้ๆเกือบทำให้ตัวเขาเองนั้นต้องเสียใจไปชั่วชีวิตแล้วจากนั้นหยงลู่ก็เล่าเรื่องราวที่ซู่ซุนใช้เขามาทำและยังเอ่ยความเป็นมาแต่หนหลังจนมาพบกับหลานในครั้งนี้แถมยังบอกอย่างเป็นห่วงว่าซู่ซุนเป็นขุนนางใหญ่กุมอำนาจอยู่ในวังลำพังหลานเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆจะไปสู้รบปรบมืออะไรได้หลานเห็นหยงลู่เป็นห่วงด้วยใจจริงก็ให้ตื้นตันใจนะเพราะตลอดเวลาที่นางอยู่ในวังมีแต่ต้องฟาดฟันกับคนรอบข้างหามีใครจริงใจกับนางไหมกระทั่งเสี่ยวอันเจอที่ตามติดจงรักภักดีนางอยู่ตอนนี้ก็เถอะที่เขายังดีกับนางอยู่ก็เป็นเพราะนางยังมีอำนาจอยู่นั่นเองนางจึงบอกหยงลู่ว่าเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไม่มีใครจะมาทำอะไรนางได้ตราบใดที่นางยังมีมันสมองอยู่ตัวหยงลู่ก็เช่นกันอย่าได้กลัวว่าซู่ซุนจะมาทำร้ายตอนนี้ให้รีบไปตามทหารที่เตลิดไปให้กลับมาเข้าขบวนคุ้มกันนางกลับเมืองหลวงก่อนเรื่องต่างๆที่เหลือนั้นไว้เป็นหน้าที่ของนางเองเมื่อหยงลู่ทำตามที่นางประสงค์เรียบร้อยแล้วหลันจึงให้ม้าใช้นำจดหมายฉบับหนึ่งแยกตัวไปส่งให้ซู่ซุนทันทีในจดหมายใจความว่าขอบใจในความเป็นห่วงของซู่ซุนที่เกรงว่าฮองเฮาทั้งสองจะเป็นอันตรายส่งหยงลู่มาคุ้มกันนางอีกแรงบัดนี้หยงลู่เดินทางมาถึงแล้วและจะคุ้มกันนางกลับเมืองหลวงโดยปลอดภัยซู่ซุนไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะมีใครมาลอบทำร้ายพวกนางขอให้วางใจได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าซู่ซุนเมื่อได้รับจดหมายแล้วจะแค้นใจจนแทบกระอักออกมาเป็นเลือดแน่นอนแล้วว่าเวลาที่ซู่ซุนรอคอยนั้นคือยามที่กลับเมืองหลวงแล้วเขาจะเข้ากุมอำนาจแผ่นดินไว้อย่างแท้จริงแล้วดูสิว่าฮองเฮาตะวันตกจะมีน้ำหน้ามาทำอะไรได้ฝันของซู่ซุนนั้นจะเป็นจริงได้แน่นะหรือ